เราเบียดยามมื้อเว้นครับพี่น้องน้ำคลองกำลังขึ้นใส่เบ็ดเงียเขียดไป10-20ก็หลังมาเราครับมันมีอย่างครับมันยังนอกบาดนี่คือดินหนาวๆอยู่นอกบาดนี่ใส่เบ็ดเงียเขียดยังปลายังก็มีปีกบาดนี่ใส่เบ็ดเงียเขียดก็ได้ปลาปีกปลาบินได้บาดนี่โอ้ยเนาะผิดคิ้วครับแต่เนาะกลัวหูดัง ใส่เบ็ดได้นกกดปูดโอ้ไปเงียบไหลใส่เบ็ดไปที่เขาครับเงียเขียด